โอ้โหสวัสดีชาวอัลติเมททุกท่านนะครับผมแพ็คอัลติเมททีวีนะครับวันนี้ก็จะมาเปิดกล่องนะครับไม่เปิดเลยมาเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยผมจะมาเอาดาบเนี่ยผมอยากได้มากเลยนะสวยอยากได้คือผมไม่มั่นใจนะว่าไปดูรีวิวของหลายๆช่องมาแล้วแต่ว่าไม่มั่นใจนะเพราะว่ามันไม่มีประเด็นที่เขาจะเอาดาบตรงนี้นะคือมันต้องเติมปะเนี่ยซื้อตรงเนี้ย500เพชรปะนะครับก็คือจะได้อะไรบ้างนะผมไม่เข้าใจผมไม่รู้เหมือนกันนะผมกลัวแบบเปิดมาได้เกลืออะไรประมาณนี้นะ500เพชรนะครับแต่ว่าเพื่อท่านผู้ชมครับผมเปิดให้ดูอยู่แล้วครับผมเติมไปเมื่อกี้ไปกันเลยดีกว่าเนาะไปดูตรงนี้นะไปซื้อกันเลยแล้วกันนะไปเดี๋ยวได้เพิ่งได้อะไรบ้างอ่ะได้อะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเพิ่งเราไปรับก่อนหรือเปล่านี่ไหนอ่ะกดรับไปแล้วที่ไหนอ่ะคืออะไรเนี่ยงงเนี่ยเดี๋ยวนี่ไงโอ้ไม่ได้ดาบอ่ะอะไรวะได้ดาบอ่ะได้ดาบนะครับโอเคผมอยากได้ดาบนะครับที่มาเติมมาครั้งนี้จะเอาดาบนะนี่สุดยอดเปล่านี่500เพชรเราก็ไปดูชุดก่อนชุดได้เป็นไรนะเดี๋ยวไปดูก่อนผมก็ไม่ได้เตรียมมาก่อนนะไปดูกันดีกว่าเป็นชุดแบบนี้นะก็สวยครับชุดนี้ก็ใช้ได้นะสวยครับสวยพี่สวยอะไรประมาณนี้นะชุดนี้นะครับได้นะครับได้อยู่เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกางเกงก่อนอันนี้มันล็อกอ่ะต้องได้กางเกงดีกว่าใช่ไหมไม่มีขาสั้นด้วยสิถ้ามีขาสั้นจะดีมากเลยนี่ผมไม่มีขาสั้นต้องใส่สีส้มถ้าหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจต่อในคลิปหน้านะครับ